สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับพวกคลิปหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นตะกร้าพลาสติกนะครับผมเป็นตะกร้าสี่เหลี่ยมคือจะนำตัวนี้มาทำเป็นลักษณะของชั้นวางของนะครับประหยัดพื้นที่ใช้สอยแล้วครับสะดวกสบายในการใช้งานการจัดวางของง่ายๆครับผมจะใช้ในครัวใช้ในมุมต่างๆของบ้านได้นะครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากตะกร้าพลาสติกครับผม